สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla วันนี้นะครับเราจะกลับมาอยู่ในเพลย์ลิสต์ของสอนทำเว็บไซต์ด้วย Joomla 4 กันบ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น Joomla 4 เนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยแตกต่างกับการใช้งานในส่วนที่เป็น Joomla 3 มากนักสำหรับคนที่เคยใช้ Joomla 3 มาก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของการจัดการหรือว่าความเข้าใจในเรื่องของการใช้งานในตัว Joomla 4 มาบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Joomla เวอร์ชันไหนมาเลยนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับเวอร์ชันล่าสุดของตัว Joomla ก็คือ Joomla 4 นี้นะครับก็อาจจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจในแต่ละส่วนนะครับเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับวันนี้นะครับก็เลยจะมาพยายามอธิบายในแต่ละส่วนนะครับถึงจะมีในส่วนที่ผมเคยพูดไปแล้วใน Joomla 3 แต่ก็จะพยายามทำในส่วนของตัวที่เป็น Joomla 4 ด้วยดีกว่านะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับจะได้ไม่ต้องงงว่าเวลาฉันจะจัดการในด้านของ Joomla 4 แต่ต้องไปดูเทียบกับ Joomla 3 เนี่ยบางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกันบ้างนะครับโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดการในส่วนของ Global Check-in นะครับ Global Check-in นะครับเป็นการจัดการในเรื่องของส่วน Database พื้นฐานนะครับในการดำเนินการเวลาเรามีการเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการไปอัปเดตนะครับในตารางฐานข้อมูลซึ่งบางครั้งในการที่เราอัปเดตหรือว่าเรามีการแก้ไขอะไรไปเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เซฟหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ทำการปิดอย่างถูกวิธีนะครับหรือว่าทำงานไม่ได้เรียบร้อยในส่วนนั้นนะครับก็จะเกิดในเรื่องของข้อมูล Table ที่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับในส่วนนี้ก็จะมีในเรื่องของ Global Check-in นะครับทำให้เราสามารถที่จะเช็คอินในเรื่องตาราง Database ที่ยังไม่เรียบร้อยได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันดีกว่าครับผมไปดูกันเลยโอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น Joomla 4 กันบ้างนะครับผมเคยพูดสำหรับในเรื่องของ Global Configuration สำหรับ Joomla 4 ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัวที่เป็น Global Check-in กันบ้างนะครับจากที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของตัว Global Check-in ก็คือในเรื่องของการที่เรามีการใส่ข้อมูลนะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีผลไปถึงในส่วนของตัวที่เป็นฐานข้อมูลนะครับดังนั้นเวลาที่เราทำอะไรไปแล้วแต่แล้วอาจจะไม่ได้เรียบร้อยเช่นอาจจะไม่ได้เซฟอาจจะวิวคลิกวิวเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ close ปิดตามปกติแบบนี้บางทีมันจะเกิดปัญหาในเรื่องการใช้งานได้นะครับดังนั้นการที่เรามาทำการเช็คอินหรือว่าทำในส่วนของ global check in เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานในเรื่องของการทำเว็บไซต์สำหรับในส่วนของข้อมูลเนี่ยได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่ามันคืออะไรนะครับโอเคทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าสู่หลังบ้านของตัว Joomla 4 แล้วนะครับวันนี้ผมก็ใช้ในเรื่องของตัวที่เป็นลักเรียน J4 ในการเดโมในวันนี้นะครับโอเคพอหลังจากที่เราเข้าสู่หลังบ้านของตัว Joomla 4 เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องไปก็คือในส่วนของตัวที่เป็นเมนู System นะครับถ้าใครไม่มีเมนูด้านบนแบบนี้นะครับผมมีคลิปสอนในเรื่อง Puka Top Menu อยู่ลองไปดูแล้วทำการติดตั้งดูนะครับก็จะเข้าในส่วนของแต่ละส่วนง่ายขึ้นนะครับโอเคหรือถ้าเกิดใครไม่มีเมนูบนนะครับก็มาที่ System ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ดูในส่วนที่เป็น Maintenance ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีรายการ Global Check-in อยู่เห็นไหมครับว่าในส่วนของตัว Global Check-in เนี่ยเขาก็จะแจ้งเป็นสีเหลืองๆอยู่2รายการดังนั้นเวลาเราเห็นแบบนี้เราก็ต้องทำการเข้าไปจัดการในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าใครมี Top Menu ก็ System นะครับแล้วก็ Global Check-in ในส่วนนี้ได้เหมือนกันเราคลิกเข้าไปนะครับโอเคเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็จะเห็นว่าในส่วนนี้เนี่ยถ้ามันมีในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับหรือว่าตัว Database Table ที่อาจจะมีการยังไม่ได้มีการเช็คอินให้เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นรายการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะจัดการได้เลยโดยที่ให้เรานะครับอาจจะติ๊กทีละอันแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะติ๊กถูกข้างบนจากตรงนี้ทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันดังนั้นเมื่อเราติ๊กถูกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับก็ทำการคลิกที่เช็คอินในปุ่มนี้ได้เลยเราคลิกแบบนี้นะครับเช็คอินนะครับโอเคเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเช็คอินในเรื่องของตัว Table ของตารางฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเวลาเราไปใช้งานในข้อมูลเดิมๆที่เราเคยเปิดค้างหรือว่าเราเคยทำไม่ได้เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะสามารถเปิดเข้าไปใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการเช็คอินในส่วนนี้ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะคลิกเข้าไปเปิดใช้งานหรือว่า
แก้ไขในส่วนของข้อมูลไม่ได้นะครับทีนี้เพื่อนๆสงสัยว่าแล้วข้อมูลในส่วนไหนบ้างที่จะทำให้เกิดในเรื่องของการจัดการที่ไม่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับสมมุติว่าในกรณีที่เรานะครับทำในเรื่องของตัวข้อมูลก่อนเช่นคอนเทนต์เป็นหลักนะครับสมมติเพื่อนๆคลิกที่คอนเทนต์แบบนี้แล้วมาที่ article นะครับโอเคในนี้เนี่ยเราก็จะมี article ที่เราสร้างไว้หรือว่าเราจะ new สร้างใหม่ก็แล้วแต่สมมติว่าผมเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นข้อมูลที่ผมเคยสร้างไว้แบบนี้ผมคลิกเข้าไปข้อมูลที่เคยสร้างไว้แบบนี้นะครับทีนี้ผมก็มีการอัปเดตนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมอาจจะมีการเซฟก็จริงมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วก็จริงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ close นะครับหรือว่าปิดข้อมูลในส่วนนี้อย่างถูกต้องผมอาจจะใช้วิธีสมมุตินะผมทำให้ดูเฉยๆว่าผมอาจจะออกไปเลยจากการลบ URL แบบนี้ไปที่หน้าแอดมินแบบนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับเราลองดูในส่วนของตัวที่เป็น Global Check-in อีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นไหมครับว่าในตารางตัวที่เป็น Content เห็นไหมครับ Table เนี่ยก็จะฟ้องขึ้นมาทันทีว่ามันมีงานหนึ่งนะครับที่คุณเนี่ยจัดการไม่เรียบร้อยหรือว่าทำไม่ถูกต้องดังนั้นเวลาที่คุณเห็นแบบนี้ปุ๊บคุณก็อาจจะมาเช็คอินตรงนี้หรือถ้าใครคิดว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าการที่มันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบไหนเราลองกลับไปที่ article นะครับสังเกตดูว่าเห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการจัดการที่คงค้างอยู่หรือว่ามันมีข้อมูลที่อาจจะทำยังไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะเกิดเป็นรูปกุญแจเกิดขึ้นที่ด้านหน้าแบบนี้นะครับดังนั้นการที่เป็นแบบนี้ในบางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับในระดับของแอดมินอาจจะคลิกได้แต่ในระดับของผู้เขียนทั่วไปบางครั้งอาจจะคลิกไม่ได้นะครับดังนั้นเวลาเราเจอแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องถ้าในกรณีเราจะทำทีเดียวเราจะไปทำในส่วนของตัวที่เป็น global check-in แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเราจะทำเฉพาะตัว article แบบนี้นะครับเราก็แค่ติ๊กถูกนะครับหน้าข้อความแล้วก็มาที่ action นะครับจากนั้นก็คือคลิกที่ check in ตรงนี้นะครับcheck in นะครับแบบนี้เห็นไหมครับว่าตอนนี้ article มีการ check in เรียบร้อยแล้วถ้าเราลองกลับไปดูในส่วนของ global check-in อีกทีนึงนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยรายการในส่วนของการที่เป็น check-in ในส่วนของ global เนี่ยมันก็ไม่มีแล้วเหมือนกันดังนั้นการที่เราทำอะไรคงค้างไว้นะครับแล้วเห็นมีลูกกุญแจค้างอยู่เนี่ยอาจจะสันนิษฐานเบื้องต้นว่าข้อมูลในส่วนนั้นอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับพยายามที่จะทำการเช็คอินทั้งในส่วนคอนเทนต์ก็ได้หรือว่าในส่วนของ global check in นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะเกิดปัญหานอกเหนือจาก article แล้วนะครับอาจจะเป็น component ตัวอื่นก็ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวที่เป็นโมดูลเหมือนกันนะครับเช่นผมมาที่ attention แล้วก็ไซส์โมดูลแบบนี้นะครับสมมุติว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัวข้อมูลตัวนี้นะครับผมคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วผมทำการออกมาเหมือนกันนะครับโดยที่ผมไม่ได้กดโค้ดตามปกตินะครับผมคลิกไปผมลบ enter ใหม่นะครับจากนั้นผมกลับไปที่ไซส์โมดูลนะครับไปดูตัวเดิมเห็นไหมครับถ้าเป็นตัวโมดูลนะครับก็จะเกิดเป็นกุญแจขึ้นเหมือนกันพอเรามาดูในส่วนของ global check in นะครับก็จะเห็นว่า table ที่เป็นโมดูลตัวนี้เนี่ยมันก็ฟ้องขึ้นมาเหมือนกันดังนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่าในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของโมดูลนะเราก็กลับมาที่ไซส์โมดูลแบบนี้นะครับจากนั้นวิธีเดียวกับ article เลยก็คือถ้ากรณีมันมีตัวเดียวแบบนี้เราสามารถที่จะทำการเช็คอินจากในส่วนของโมดูลได้เหมือนกันก็คือทำเครื่องหมายถูกข้างหน้ารายการนะครับมาที่ action นะครับแล้วก็คลิกดูมาที่ในการส่วนที่เป็นเช็คอินเราคลิกเช็คอินแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่เป็นล็อกกุญแจเนี่ยมันก็หายไปแล้วถ้าเรากลับมาดูในส่วนของ global check in นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนนี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนกันครับดังนั้นตัว global check in ก็จึงเป็นการ maintenance นะครับในเรื่องของหลังบ้านหรือว่าข้อมูลเว็บไซต์ของเราเหมือนกันเพื่อนๆที่ทำเว็บไซต์ในส่วนของตัว data หรือว่าโมดูลเนี่ยถ้าเจอกรณีนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเราอาจจะทำไม่เรียบร้อยหรือว่าข้อมูลนี้อาจจะถูกปิดอย่างไม่เรียบร้อยก็ได้ดังนั้นเราก็เพียงแค่ทำการเช็คอินนะครับในแต่ละส่วนหรือจะมาเช็คอินที่ในส่วนที่เป็นglobal check in แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเช็คอินทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้นะดังนั้นพยายามตรวจสอบในส่วนนี้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับในเรื่องของ global check in ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับแล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับยังไงผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึงโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ